ดีค่ะวันนี้จะมาสอนทำเค้กมะนาวนะคะขั้นตอนแรกเราก็มาเทเนยเค็มเลยนะคะเนยเค็มนี้ต้องเนยเค็มละลายนะคะมาตีเลยค่ะตามด้วยน้ำตาลค่ะทยอยเทนะคะตีไปเรื่อยนะจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะตามด้วยไข่ค่ะเชียวตีทีละฟองนะคะน้ำมะนาวค่ะแล้วก็ผิวมะนาวค่ะ
นมจืดค่ะแล้วก็มาผสมผงฟูกับแป้งเค้กนะคะแป้งเค้กนี้ทยอยใส่นะคะอย่าใส่ทีเดียวค่ะตีไปเรื่อยนะคะจนกว่าแป้งเค้กจะเข้ากันค่ะอันนี้ก็มาเตรียมเทใส่แม่พิมพ์ค่ะแม่พิมพ์นี้ทาด้วยเนยก่อนนะคะหรือทาด้วยน้ำมันพืชก็ได้นะคะคราวนี้เราใส่ในตู้อบนะคะตู้อบจะเปิดประมาณ150องศาทิ้งไว้ประมาณ40-50 นาทีนะคะคราวนี้เราก็มาจิ้มดูนะคะผ่านไป40 นาทีค่ะสุกพอดีเลยค่ะ40 นาทีเองค่ะคราวนี้เราก็มาเอาใส่ภาชนะที่เตรียมเอาไว้นะคะนี่เราก็มาตัดเลยค่ะหอมมะนาวมากเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย